LA นะครับหนึ่งในคณะที่แข่งขันสูงที่สุดแล้วก็เข้ายากที่สุดในอเมริกานะครับเรามาตอบ Q&A ที่เพื่อนๆทุกคนส่งเข้ามาดีกว่าจุดเช็คอินแรกนะครับห้องสมุดโปรดของอิงเลย Doheny Library นะครับเป็นตึกคณะของอิงเองเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับ Culture Shock มากเรียวๆเลยนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าจาก LA นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนเลยเนี่ยอิงจะอยู่ที่ LA กับนิวยอร์กนะครับเพราะว่าตั้งแต่จบมหาลัยจากที่นี่มาเนี่ยก็โควิดก็มาเลยนะครับก็เลยไม่ได้กลับมาเยี่ยมสักทีก็คิดถึงสุดๆเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับมันสวยมากเลยเป็นตอนเช้าที่ LA เลยนะครับแบบว่าวิวดีมากๆเลยจากอพาร์ตเมนต์ของอิงสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับอิงก็มีความผูกพันกับ2เมืองนี้มากๆเลยนะครับ LA กับนิวยอร์กตอนปี1เนี่ยอิงก็เรียนดนตรีที่มหาลัยที่นิวยอร์กนะครับชื่อว่า University of Rochester กับ Eastman อยู่ Upstate New York ตอนปี2เนี่ยอิงก็ซิ่วมานะครับมาที่ LA เรียนคณะบริหารธุรกิจที่มหาลัย University of Southern California ที่ LA ตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งในคณะที่แข่งขันสูงที่สุดแล้วก็เข้ายากที่สุดในอเมริกานะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยอิงจะพาเพื่อนๆทุกคนไปทัวร์มหาลัย USC กันนะครับเป็นที่ที่บอกเลยว่าช่วยสร้างอิงให้เป็นอิงคนเก่งคนกล้าพูดกล้าทำแล้วก็คนสู้งานมากๆเลยวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอิงก็จะมีตอบคำถาม Q&A ที่เพื่อนๆทุกคนส่งเข้ามาเกี่ยวกับการเรียนต่อที่อเมริกาให้ด้วยหวังว่าจะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะมีความฝันอยากมาเรียนต่อที่อเมริกาด้วยต้องเตรียมอะไรใช้ชีวิตยังไงเรียนยากไหมหาเพื่อนยังไงนะครับแล้วก็ได้เจอ racism อะไรบ้างไหมเดี๋ยวอิงขออนุญาตไปอาบน้ำแต่งตัวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่มหาลัยกันเลยครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะครับเช้าวันเสาร์คือเงียบมากสงบมากเลยนะครับเป็นที่ที่มีความทรงจำแบบช่วงเวลาชีวิตที่เรามีความสุขมากที่สุดนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เรามาพูดถึง facts about USC กันก่อนดีกว่า USC เนี่ยเป็นมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดใน LA นะครับเป็นมหาลัยแรกของเมือง LA เลยสร้างขึ้นในปี1880นะครับจริงๆแล้วใน LA เนี่ยจะมี2มหาลัยที่แบบดังที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือ USC แล้วก็ UCLA ซึ่ง UCLA เนี่ยเขาจะเป็นมหาลัยรัฐนะครับแต่ว่า USC จะเป็นมหาลัยเอกชนเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าfacilities ต่างๆของ USC เนี่ยมันก็จะใหม่กว่าแล้วก็จะดีกว่าแน่นอนนะครับ USC ขึ้นชื่อเรื่องอะไรบ้างเนาะเอาตรงๆเลยนะเป็นมหาลัยที่ขึ้นชื่อเรื่องเด็กรวยแล้วก็ลูกดาราฮอลลีวูดชอบมาเรียนกันเพราะว่าค่าเทอมที่เนี่ยติดท็อป3แพงที่สุดในอเมริกานะครับและหลายๆคนเนี่ยเขาก็อยากให้ลูกของเขาได้มาเอาคอนเนคชั่นดีๆของเด็กที่นี่นะครับจริงๆเมื่อปีก่อนเนี่ยเพิ่งมีคดีใหญ่มากเลยนะครับเป็นสารคดีบน Netflix ด้วยสามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ตรงนี้ก็คือมีดาราฮอลลีวูดหลายคนเลยที่ยัดเงินแล้วก็โกงข้อสอบให้ลูกตัวเองสมัครเข้า USC ได้นะครับเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแล้วก็ดีนสมัยอิงเนี่ยก็โดนไล่ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวที่แบบช็อกทั้งประเทศเลยแน่นอนว่าด้วยความที่มหาลัยเนี่ยมีเส้นสายกับฮอลลีวูดเยอะเนี่ยคณะท็อปสุดของ USC ก็คือ Cinematic Arts นะครับหรือว่าเรียนทำหนังเป็นผู้กำกับแล้วก็เป็นนักแสดงซึ่งเดี๋ยววันนี้อิงจะพาไปดูตึกที่คณะของเขาด้วยจุดเช็คอินแรกนะครับห้องสมุดโปรดของอิงเลย Doheny Library นะครับเป็นห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นอันที่อิงมาบ่อยที่สุดนะครับเพราะมันเป็นอันที่อิงรู้สึกว่ามันเหมือนกับฮอกวอตส์มากที่สุดนะครับทุกครั้งที่เข้าไปอ่านหนังสือหรือว่าทำการบ้านในห้องสมุดนี้เนี่ยมันจะมีแรงบันดาลใจมากๆเลยมันเหมือนมีพลังบางอย่างนะครับจากการที่เรารู้ว่ามีคนเป็นพันเป็นหมื่นคนนักวิทยาศาสตร์โนเบลนะครับผู้นำโลกที่เคยนั่งอยู่ในห้องนี้แล้วเขาเคยคิดอะไรหลายๆอย่างออกในนี้นะครับที่ทำให้โลกเนี่ยดีขึ้นฝั่งตรงข้ามตรงนู้นก็จะเป็นหอประชุมใหญ่อีกอันนึงนะครับเวลาที่เรามีพวก orientation ต่างๆเนี่ยหรือว่ารวมคนทั้งชั้นหรือว่าทั้งคลาสเนี่ยก็จะไปอยู่กันตรงนู้นนะครับเอาจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นกับโลเคชั่นแถวนี้นะครับเพราะว่าเขามาถ่ายหนังหรือว่าถ่ายซีรีส์กันเยอะมากเคยไปเรียนสายหลายครั้งแล้วเพราะว่าเขาปิดโลเคชั่นหรือว่าปิดทางเดินนะครับมีกลุ่ม Facebook ของโรงเรียนด้วยที่ชี้เป้าว่าดาราคนไหนมาในช่วงไหนนะครับแล้วอยู่ตรงไหนของแคมปัสเด็กๆที่เป็นสายติ่งเขาจะได้ตามไปดูได้นะครับมาถึงตึก Fertitta Hall กันแล้วนะครับอันนี้เป็นตึกคณะของอิงเองเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนมาเป็นกล้อง iPhone แล้วก็ใช้วิธีพากย์เสียงแทนนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยเด็กค่อนข้างเยอะเลยวันนี้โอเคอันนี้ก็เป็นล็อบบี้ของตึกนะครับมี fireplace แล้วก็มุมนั่งชิลนั่งทำงานเล็กๆตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับจะบอกว่าตอนรับปริญญาเนี่ยอิงได้ขึ้นจออันนี้ด้วยแหละเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่านะครับเข้ามาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเจอกับ cafeteria หรือว่าโรงอาหารเล็กๆระหว่างคาบหรือว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยก็จะมานัดเพื่อนเจอกันที่นี่นะครับก่อนที่จะออกไปหาอะไรกินกันเพราะบอกเลยว่าอาหารที่ตึกเนี่ยคืออาหารคนขาวที่ปลอมตัวเป็นอาหารคนเอเชียนะครับเป็นเฝอแล้วก็ซูชิที่แค่นข้อมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาแพงมากซูชิแค่เนี้ย 400-500 บาทแล้วคือคณะนี้เนี่ยเป็นคณะที่มีคนเอ
เชียเรียนเยอะมากมหาลัยเขาก็เลยน่าจะอยากทำอาหารเอเชียเพื่อเอาใจพวกเรามั้งก็เรียกได้ว่าได้ใจไปเลยใจที่แปลว่าฝืนใจนะครับถัดกับโรงอาหารเนี่ยก็จะมีห้องสมุดเล็กๆนะครับอันนี้เนี่ยอิงก็ไม่ค่อยได้มาใช้หรอกมีแค่มาปริ้นงานเวลาฉุกเฉินเท่านั้นและห้องเนี้ยปกติต้องเงียบกริบเลยนะครับแค่ไอนิดนึงก็โดนมองแรงใส่แล้วตึกฟรติด้าเนี่ยมีทั้งหมด5ชั้นนะครับชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นพวกห้องเรียนไซส์เล็กปกติคลาสไซส์เนี่ยก็จะประมาณ 15-40 คนนะครับเป็นปริมาณที่กำลังดีนะที่อิงคิดว่าทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยสามารถเข้าถึงอาจารย์ได้ง่ายนะครับมีคำถามอะไรก็ถามได้ทุกเมื่อเลยไม่ต้องเขินส่วนพวกคลาส101ที่ทุกคนต้องเรียนตอนปี1หรือว่าปี2เนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยอาจจะมีเด็กประมาณ50ถึงหลักร้อยคนเลยก็จะต้องนั่งเป็นพวกห้องออดิทอเรียมใหญ่ชั้นล่างหรือว่าตึกข้างๆนะครับสิ่งที่ชอบมากๆเกี่ยวกับตึกเนี้ยคือมีห้องประชุมเล็กๆอยู่เยอะเลยห้องพวกนี้เนี่ยเราสามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะครับเป็นประโยชน์มากๆเลยเพราะว่างานส่วนใหญ่ที่คณะเนี้ยจะเป็นงานกลุ่มการที่เรามีห้องประชุมแบบนี้สามารถทำให้เราเนี่ยมีที่มานั่งคิดงานแล้วก็ซ้อมพรีเซนต์ร่วมกันได้ทุกเมื่อหรือว่าถ้าใครแค่อยากมานั่งเงียบๆทำงานคนเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับพอเราเข้าไปในระบบแล้วก็จองห้องปุ๊บเนี่ยชื่อของเรามันก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยแต่วันนี้แอบเห็นห้องพวกนี้เราก็รู้สึก PTSD เหมือนกันนะครับคืออ่านงานจนเผลอนอนหลับในห้องพวกนี้ไม่รู้กี่ครั้งแล้วช่วงนี้ก็น่าจะใกล้สอบไฟนอลแล้วด้วยนะครับโอ้ยเอ็นดูเห็นใจเด็กพวกนี้มากๆเลยให้เข้าไปช่วยติวไหม เอาตรงๆเลยเนี่ยตอนเข้ามาเรียนที่คณะนี้วันแรกเนี่ยค่อนข้างมีโมเมนต์แบบ culture shock มากเด็กที่จะสอบติดเข้ามาเรียนในคณะนี้ได้โดยเฉพาะในปริญญาตรีเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่เก่งมากๆทั้งนั้นเลยอะเหมือนรวมตัวอเวนเจอร์เด็กหน้าห้องจากทั่วโลกมาอยู่ที่เดียวกันนะครับเวลาอาจารย์ถามคำถามอะไรเนี่ยทุกคนรีบยกมือแย่งกันตอบอะจากเด็กหน้าห้องประธานชั้นเรียนหัวหน้ารุ่นจากร่วมด้วยดีเนี่ยอิงกลายเป็นเด็กหลังห้องไปเลยอะเป็น humbling experience มากเลยถึงแม้ว่าเราจะคิดว่าตัวเองเก่งแค่ไหนเนี่ยมันมีคนที่เก่งกว่าเราเสมออะเพราะฉะนั้นอย่าปากแจ๋วถ่อมตัวเอาไว้นะลูกลงมาชั้น basement หรือว่าชั้นใต้ดินนะครับจะเจอกับ experiential learning center หรือว่าที่อิงเรียกว่าห้องสอบสวนนักโทษนะครับเป็นฝันร้ายของเด็กทุกคนแต่เอาจริงๆนะไม่มีห้องนี้ไม่มีช่องพลิกหลังกล่องในทุกวันนี้ก็ขอกราบสวยๆ1ทีละกันนะครับทุกคลาสที่นี่จะต้องมีการลงมาใช้ห้องนี้อย่างน้อย1ครั้งต่อเทอมข้างในเนี่ยมันจะมีห้องที่มีกระจกมองได้ฝั่งเดียวซึ่งคนที่อยู่ในห้องเนี่ยจะไม่สามารถมองออกมาได้แต่อีกฝั่งหนึ่งของกระจกเนี่ยจะเป็นอาจารย์แล้วก็นักเรียนคนอื่นๆคนที่อยู่ในห้องเนี่ยจะได้โจทย์เป็น business case หรือว่า case study อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีเวลาน้อยมากในการหาคำตอบและรีบพรีเซนต์ให้ทั้งห้องซึ่งเวลาที่พรีเซนต์เนี่ยมันก็จะมีกล้องประมาณ 3-4 ตัวคอยอัดทุกอย่างที่เราพูดไว้ด้วยหลังจากพรีเซนต์เสร็จเนี่ยก็จะออกมาจากห้องสืบสวนนะครับอาจารย์ก็จะเปิดวิดีโอที่อัดเราพรีเซนต์เอาไว้แล้วก็นักเรียนคนอื่นๆกับอาจารย์โดยเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ทุกอย่างที่เราพูดตั้งแต่เนื้อหาไปจนถึงวิธีการยื่นการพูดจาน้ำเสียงของเรานะครับเป็นการฝึกทักษะ improvisation แล้วก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและฝึกสกิลการพรีเซนต์แบบโหดร้ายมากๆเลยนะครับใครที่เป็น introvert เนี่ยจบคณะนี้ออกไปกลายเป็น extrovert ได้ไม่ยากเลยเกิดขึ้นกับอิงมาแล้วนะครับแต่บอกเลยว่ามันเป็นการฝึกที่ได้ผลมากๆเลยนะคณะนี้เนี่ยมีชื่อเสียงเลยว่าเด็กทุกคนที่จบไปจะต้องมีสกิลการพรีเซนต์แล้วก็การทำงานในสถานการณ์ที่กดดันสูงได้ค่อนข้างดีมากๆโอเคเดี๋ยวอิงพามาแวะดูคณะสื่อสารมวลชนของที่นี่แป๊บหนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่าตึกเขาสวยมากชื่อว่า Annenberg School of Communication นะครับปกติเนี่ยอิงจะแอบมานั่งทำงานตึกนี้บ่อยมากข้างในเนี่ยเขาจะมีห้องอัดข่าวอัดวิทยุหรือว่าพอดแคสต์ใหญ่มากๆเลยให้นักเรียนเนี่ยสามารถเข้ามาฝึกใช้ได้ตลอดเวลาเลยนะครับมีจอทีวีใหญ่ 2-3 ชั้นเลยนะครับที่คอยดิสเพลย์ข่าวสำคัญระหว่างวันเหมือนเดินเข้ามาในออฟฟิศ CNN เลยเอาดีๆเอาให้มันคุ้มค่าเทอมหน่อยอิงว่าเป็นบรรยากาศที่ inspiring มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เรียนสายนี้นะมาถึงคณะทำหนังกันแล้วนะครับมันยิ่งใหญ่อลังการมากทุกคนเขาบอกว่าในปี 1929 เนี่ย USC เป็นมหาลัยแรกในอเมริกาที่มีคอร์สเกี่ยวกับซีเนมานะครับแล้วก็เป็นมหาลัยแรกในอเมริกาเลยนะครับที่มี Independent School of Cinema Television นะครับ USC School of Cinematic Arts นะครับยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันตึกอันนี้
นี้ก็บริจาคโดย George Lucas นะครับน่าจะเป็นหนึ่งในผู้กำกับที่ดังที่สุดในโลกแล้วเป็นผู้กำกับ Star Wars กับ Indiana Jones นะครับส่วนอันนี้นะครับตึก Steven Spielberg นะครับผู้กำกับอีกคนหนึ่งที่ดังมากๆเลยกำกับหนังแบบเยอะมากเลยนะครับ Transformers Men in Black The Terminal Back to the Future นะครับ Acceptance rate ของคณะเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับคือแข่งขันสูงมากเพื่อนสนิทของอิงเขาก็จบจากคณะนี้เหมือนกันนะครับเขาเป็นคนฮ่องกงแล้วก็ตอนนี้เขากลับไปทำหนังที่ฮ่องกงแล้วนะครับเด็กนักเรียนที่อยู่คณะเนี่ยก็จะได้คอนเนคชันดีๆในวงการเยอะมากเลยคนส่วนใหญ่ที่จบเนี่ยก็จะได้งานที่ Disney Universal นะครับแล้วก็ทำงานในวงการฮอลลีวูดกันหมดเลยใครที่ดูอยู่นะครับที่รักการแสดงรักการกำกับนะครับชอบวงการเกี่ยวกับหนังนะครับยังไง LA เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่เป็น capital ของโลกในด้านนี้นะครับก็จะมีพวกรายชื่อของคนที่เคยบริจาคให้กับคณะนี้นะครับคนใหญ่ๆในฮอลลีวูดกันทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตึก 20th Century Fox นะครับไม่ใช่ละนั่น Universal งงด้านในนี้ก็น่าจะเป็นสตูดิโอใหญ่เลยนะครับมีประตูบานใหญ่เลยให้เอาพวกพร็อพเข้าออกได้สะดวกนะครับนี่ก็เป็นตึกดนตรีนะครับ The Music Complex เป็นห้องซ้อมนะครับให้คนมาซ้อมได้อิงก็เคยมาซ้อมเปียโนกับร้องเพลงในตึกนี้เหมือนกันตึกของคุณจอห์นวิลเลียมส์นะครับคนนี้แต่งเพลงดังๆเยอะมาก Jaws นะครับเดิน Indiana Jones Star Wars นะครับ Schindler's Listตอนนี้ก็อยู่ที่ USC Village นะครับเป็นส่วนใหม่ของแคมปัสที่เพิ่งสร้างเสร็จตอนปีที่อิงเข้าพอดีเลยก็เป็นเหมือนหมู่บ้าน Hogwarts นะครับมีหอพักนักเรียนด้านบนแล้วก็ซูเปอร์ด้านล่างนะครับอย่างเช่น Target กับ Trader Joe's มี Starbucks แล้วก็มีร้านกาแฟเก๋ๆเพียบเลยนะครับบอกเลยว่าห้องอาหารที่เนี่ยเหมือนกับห้องอาหาร Hogwarts มากตอนเย็นเนี่ยบรรยากาศแถวนี้ดีมากเลยนะครับมีดนตรีนักเรียนที่เขาอยู่หอแถวนี้ก็จะเปิดหน้าต่างมารับลมนะครับมานั่งทำงานทำการบ้านกันแล้วก็มีสนามหญ้าด้านหลังด้วยนะครับที่อิงชอบมาเล่นฟริสบี้กับเพื่อน Hekiba นะครับผู้พิทักษ์ของ USC Village มหาลัยนี้ก็จะเน้นพวก Greek Goddess กับพวก Greek Mythology เป็นหลักนะครับ Insomniac Cookie นะครับคุกกี้ที่ทำให้อิงน้ำหนักขึ้นไป5 โลตอนปี 1มันอร่อยมากเลยครับทุกคนหนึ่งในซูเปอร์โปรดของอิงเลยนะครับ Trader Joe's หลังเลิกเรียนก็จะแวะมาซื้ออาหารนะครับแล้วก็ชอบซื้อดอกไม้ไปประดับห้องด้วยครับซูเปอร์เนี้ยเขาพิเศษตรงที่ว่าทุกอย่างในเนี้ยเป็น house brand ของเขาหมดเลยนะครับเขาไม่สั่งจากแบรนด์อะไรเลยเขาทำทุกอย่างเองหมดเลยนะครับทุกอย่างที่เห็นตรงเนี้ยคือเป็นของ Trader Joe's หมดเลยคือเขาเป็นแนวอยากช่วยชาวนาโลคอลมากขึ้นนะครับทุกอย่างที่อยู่ในเนี้ยก็จะสั่งจากพวกชาวนาหรือว่าเกษตรกรที่อยู่แถวนี้หมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งที่ชอบมากๆเกี่ยวกับมหาลัยนี้นะครับก็คือว่าต้นไม้มันเยอะมากแล้วมันก็ร่มรื่นมากๆเลยถึงแม้ว่ามหาลัยมันจะอยู่ใจกลางตัวเมือง LA เลยนะครับอยู่เรียกว่าดาวน์ทาวน์นี่แหละแต่พอเข้ามามันเหมือนเป็นอีกโลกนึงเลยนะครับก็คือมีที่ให้นั่งพักผ่อนนั่งทำงานใต้ต้นไม้ได้นะครับก็เป็นอะไรที่แบบชิลมากๆเลยแมสคอตของโรงเรียนของเรานะครับเป็น Trojan หรือว่านักสู้นะครับคุณสมบัติของ Trojan หรือว่านักเรียนของที่นี่ต้องมีอะไรบ้างนะครับก็มี faithful นะครับต้องมีศรัทธา scholarly ต้องเรียนให้เก่งนะครับ skillful ต้องมีสกิลเยอะนะครับ courageous ต้องกล้าหาญแล้วก็ ambitious นะครับต้องกล้าที่จะฝันจริงๆช่วงก่อนหน้านี้น้องเขาจะถูกพันดักเทปเอาไว้ทั้งตัวเลยเพื่อเป็นการป้องกันจากเด็กนักเรียน UCLA นะครับที่เขาจะเข้ามา deface นะครับหรือว่าเข้ามาทำลายแบบ spray paint นะครับโยนสีใส่เจ้า Trojan เป็นประเพณีแบบว่ากลั่นแกล้งกันนะครับในช่วงเกมเดย์หรือว่าช่วงแข่งฟุตบอลอย่างหนึ่งที่มหาลัยเนี้ยโคตรดังเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น culture ของมหาลัยเลยก็คือกีฬาจริงๆถ้าเกิด USC เป็นประเทศเนี่ยจะเป็นประเทศที่ได้เหรียญโอลิมปิกมากเป็นอันดับที่13ของโลกเลยนะครับซึ่งงานเปิดโอลิมปิกในปี1984เนี่ยก็เปิดที่สนามกีฬาของ USC เหมือนกันชื่อว่า Coliseum นะครับและโอลิมปิกปี2028ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยก็จะจัดที่ USC เช่นกันคอนเซปต์นึงที่งงมากเลยตอนกลับไทยคืออะไรรู้ไหมคอนเซปต์ของลีดนะครับแบบพวกลีดจุฬาลีดธรรมศาสตร์มหาลัยที่อเมริกาเขาไม่มีนะครับเขาจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์แบบว่าเชียร์ลีดเดอร์เลยอะเหมือนที่เราดูในหนังอะที่มีปอมๆแล้วก็กระโดดกันแบบยิมนาสติกเลยนะครับนักเรียนทั่วไปอย่างอิงเนี่ยก็จะมีฟิตเนสแยกออกไปเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นฟัซิลิตี้ที่แบบครบมากๆนะครับไว้สำหรับแอธลีทของโรงเรียนโดยเฉพาะเลยอันนี้ก็เป็นตึกแรกของมหาลัยนะครับเป็นบ้านเล็กๆเลยชื่อว่า Whitney Alumni House นะครับเดี๋ยวจะแปะรูปสมัยก่อนเอาไว้ให้มันเป็นตึกแรกในปี1880ของมหาลัย USC เลยครับตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่เยอะเลยนะครับเป็นเหมือนกับที่นัดพบมากินข้าวกันนะครับระหว่างคลาสมี Panda Express มีร้านสลัดแล้วก็ร้านอะไรเยอะแยะเลยนะครับอัน
นี้ก็จะเป็น bookstore ของมหาลัยนะครับเข้าไปซื้อหนังสือแล้วก็พวกของที่ระลึกได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปซื้อเสื้อยืดแล้วก็สติกเกอร์กันนะครับเพราะว่าของอิงก็ไม่ได้ซื้อมานานแล้วมันเริ่มเก่าแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นตึก VKC นะครับก็จะมีห้องสมุดด้านล่างแล้วก็พวก classroom liberal arts ต่างๆก็จะอยู่ในตึกนี้แล้วก็มีหอรูปโลกอันใหญ่ๆอันนี้นะครับที่เห็นได้จากหลายที่ของเมือง LA เลยที่จอดอันนี้นะครับกับอีกอันนึงที่อยู่ตึกหลังคณะของอิงเป็นที่จอดที่เด็ดที่สุดเพราะว่าเดินน้อยแล้วก็ใกล้ห้องเรียนมากที่สุดนะครับค่าจอดเนี่ยก็หลายหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับต่อเทอมก็จะมีแต่รถเด็กจีนเด็กเกาหลีรวยๆเขามาจอดกันแถวนี้นะครับรวมถึงอิงด้วยนะครับเปล่าหรอกมันจำเป็นเพราะว่าจริงๆ area ของมหาลัยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันอยู่ downtown LA ข้างนอกมหาลัยค่อนข้างอันตรายมากนะครับมีพบเคสของคนที่โดนทุบรถเยอะมากแล้วอิงก็ดันขับรถไม่ถูกด้วยนะครับมาป๊าเขาก็เลยบอกว่าให้ซื้อเพอร์มิทแถวนี้ไปโดนทุบทีนึงเรื่องใหญ่นะครับแล้วก็ค่าประกันพุ่งสูงขึ้นเยอะมากเลยแพงยังไงก็ต้องจอดในรั้วมหาลัยนะครับโอเคเจอสปอตเงียบๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตอบ Q&A ที่เพื่อนๆทุกคนส่งเข้ามาดีกว่าคำถามแรกเลยครับพี่อิงต้องใช้คะแนนอะไรบ้างคะในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัยที่อเมริกามีขั้นตอน admission ยังไงบ้างตอนนั้นเนี่ยมียื่นคะแนน SAT คะแนน TOEFL นะครับแล้วก็ GPA สมัยมัธยมแล้วก็มีพวก recommendation letter กับ essay ส่วนตัวนะครับจริงๆมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ในอเมริกาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับเอาจริงๆเลยเนี่ยหลักๆเลยนะครับคือภาษาต้องพร้อมถ้าใครอยากรู้ว่าอิงเรียนภาษาอังกฤษยังไงเดี๋ยวรอติดตาม one day vlog ของอิงได้นะครับที่อิงจะพูดแต่ภาษาอังกฤษทั้งวันเลยมหาวิทยาลัยแบบตั้งแต่ท็อป30หรือว่าท็อป20ขึ้นไปของอเมริกาก็จะเข้าค่อนข้างยากนะครับอย่าง USC เองเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่มีคนสมัครเข้ามาจากทั่วโลกเลยนะครับปีละประมาณ 70,000 คนและ acceptance rate อยู่ที่ 16% เท่านั้นนะครับซึ่งบางคณะอาจจะเข้ายากกว่านั้นอีกแปลว่าคะแนนทุกอย่างเนี่ยน่าจะต้องเกือบเต็มเลยนะครับ SAT ของอิงตอนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่ช่วยอิงได้ตอนนั้นนะคิดว่า GPA จากที่นิวยอร์ก3.9 แล้วก็ TOEFL ได้119เต็ม120แล้วก็เป็นเด็กที่กิจกรรมเยอะมากเลยนะครับทำทุกอย่างเลยค่าใช้จ่ายค่าครองชีพค่ะเอาแบบเรียวๆเลยนะคะโอ้โหเรียวๆเลยเหรอเรียวๆเลยนะครับค่าเทอม USC ประมาณ 65,000 เหรียญต่อปีนะครับหรือว่าประมาณปีละ2.5 ล้านนะครับช่ำๆกรุบๆเรียนครบ4ปีก็เท่ากับ10 ล้านบาทนะครับส่วนค่าครองชีพเนี่ยแน่นอนว่าเมืองใหญ่แบบ LA นะครับทุกอย่างแพงมากคือจริงๆมันอยู่แบบประหยัดได้นะครับทุกคนอยู่แบบหอในหรือว่าทำกับข้าวกินเองใช้ public transportation แล้วจริงๆในมหาลัยก็หางานทำได้เหมือนกันนะครับถ้าเป็นเด็กอินเตอร์เนี่ยเขาก็จะให้ทำพวก coffee shop หรือว่าทำในฟิตเนสหรือว่าในห้องสมุดนะครับก็เป็นวิธีหาเงินเข้ามาเสริมเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับเพื่อนอิงบางคนเขาก็ทำเหมือนกันก็อย่าตกใจในค่าใช้จ่ายของอิงนะครับเพราะว่าอิงไม่ได้มาแบบประหยัดแต่อิงมาเพื่อใช้เงินนะครับต้องขออภัยป๊าๆมาด้วยนะครับสำหรับที่อยู่อาศัยเนี่ยอิงก็เช่าเป็น one bedroom apartment นะครับอยู่ที่ downtown LA เลยค่าเช่าก็จะอยู่ประมาณ 3,000 เหรียญต่อเดือนนะครับหรือว่าประมาณแสนกว่าบาทก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเองด้วยนะครับตกแต่งแบบน่ารักกรุบๆนะครับแบบสไตล์เด็กมหาลัยแต่บอกเลยว่าค่าเช่าก็ยังถูกกว่าที่นิวยอร์กนะครับสมัยอยู่นิวยอร์กเนี่ยค่าเช่า1ห้องนอนเล็กกว่าที่ LA อีกนะครับอยู่ที่เกือบ 4,000 เหรียญน่ะส่วนอาหารเนี่ยปกติอิงก็ไม่ค่อยได้ทำเองนะครับจะสั่ง Uber Eats เพราะว่าไม่มีเวลาทำนะครับเอาเวลาไปเรียนหนังสือ มื้อหนึ่งก็ประมาณ 20-30 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ800 ถึง 1,000 กว่าบาทนะครับรีวิวสังคมเพื่อนๆที่อเมริกาหน่อยค่ะมีโดน racist บ้างไหมอะไรประมาณนี้ค่ะมีเหตุ Asian bullying เกิดขึ้นในมหาลัยไหมอันเนี้ยอิงว่าเป็นอะไรที่แล้วแต่มหาลัยมากเลยนะการเลือกโลเคชันของมหาลัยเป็นอะไรที่สำคัญมากสำหรับ Asian minority แบบพวกเรานะครับพวกเมืองใหญ่อย่างเช่น LA นิวยอร์กซานฟรานหรือว่าชิคาโกเนี่ยก็จะมีประชากรคนเอเชียอยู่เยอะแล้วก็จะค่อนข้าง liberal หรือว่าเปิดกว้างนะครับเพราะฉะนั้น racism มันก็จะค่อนข้างน้อยแต่ว่าถ้าไปเมืองต่างจังหวัดแบบพวกรัฐที่ทรัมป์ชนะโหวตอย่างเงี้ยเป็นรัฐที่ conservative มากๆเนี่ย racism มันก็จะเยอะมากๆเลยนะครับและมหาลัยเองก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันอย่าง USC เนี่ยเด็กอินเตอร์เยอะมากนะครับจริงๆเยอะเป็นอันดับ1หรือ2ของอเมริกาเลยแหละแข่งกับ NYU ที่นิวยอร์กอยู่นะครับจริงๆบางคลาสเด็กเอเชียเยอะกว่าเด็กคนขาวซะอีกเพราะฉะนั้นเรื่อง racism เนี่ยอิงก็ส่วนตัวไม่เคยได้เจอที่มหาลัยนะครับอยากรู้วิธีการเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ของคนเอาคลาริเนตมาซ้อมกลางแจ้งอย่างนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นแบ็กกราวด์มิวสิกไปละกันเนอะอยากรู้วิธีเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ของคุณอิงค่ะอันนี้ตอนแรกเป็นอะไรที่อิงกลัวมากเลยนะทุกคนคืออิงมาเอาเองด้วยตัวแล้วก็กระเป๋าเท่านั้นเลยนะครับไม่มีคนรู้จักที่นี่เลยอย่างแรกที่ต้องจอยแบบเร็วที่สุดเลยนะครับก็คือชมรมคนไทยทุกมหาลัยต้องมีนะเอาจริงๆถ้าไม่มีเนี่ยอย่างน้อยมหาลัยข้างๆหรือว่ามหาลัยสักที่ในเมืองนั้นจะต้องมีชมรมคนไทยอยู่นะครับเชื่ออิงนะครับเพราะว่ามันจะเหงาแล้วก็เคว้งมากๆในช่วงแรกและเราจะคิดถึงบ้านมากๆนะครับให้เราได้อย่างน้อย
น้อยแบบมีพื้นฐานสังคมที่เราสามารถ fall back on ได้นะครับหรือว่าที่มันทำให้เรารู้สึกสบายใจอ่ะหลังจากนั้นพอเริ่มไม่เหงาแล้วเนี่ยก็ค่อยไปชมรมอื่นๆนะครับแล้วก็ไปหาเพื่อนใหม่ๆได้ semester ที่ 2 ที่อิงมา USC เนี่ยอิงก็ join เขาเรียกว่าเป็น fraternity นะครับชื่อว่า Alpha Phi Omega เป็นชมรมกรีกนะครับนึกภาพพวกหนังมหาลัยอเมริกาที่มันชอบปาร์ตี้กันในบ้านอ่ะก็มีปาร์ตี้บ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานเพื่อสังคมมากกว่านะครับหลังเลิกเรียนก็จะไปสอนเด็กไฮสคูลแถวนี้นะครับหรือว่าอาจจะทำอาหารให้กับคนในบ้านเป็นปีที่ได้เพื่อนมาเยอะมากนะครับเพื่อนเยอะแบบเป็น10คนเลยอ่ะแล้วก็เป็นคนจากทั่วโลกเลยนะครับรู้สึกดีมากเพราะว่าทุกวันนี้จะไปประเทศไหนก็มีคนรู้จักได้เข้าสังคมใหม่ๆที่เราไม่คุ้นชินนะครับสุดท้ายมันได้อะไรกลับมาเยอะมากๆเลยสเกจ u l e ชีวิตประจำวันเป็นยังไงจริงๆก็ไม่ได้เรียนทุกวันนะครับเรียนแค่อาทิตย์ละประมาณ3วันเท่านั้นวันที่เรียนเนี่ยก็จะมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็น่าจะเรียนเสร็จประมาณบ่ายๆเรียนเสร็จก็จะนัดเพื่อนแล้วก็ไปหาอะไรกินกันนะครับอาจจะไปแบบทะเลปกติก็จะชอบไปดูซันเซ็ตที่ทะเลกันนะครับเพราะว่าทะเล LA คือสวยมากหรือบางวันก็จะไปไฮกิ้งกันนะครับเป็นกิจกรรมที่คน LA ชอบมากๆเลยเพราะเป็นเมืองที่ธรรมชาติเยอะมากเลยนะครับสามารถไปเดินเล่นได้ตลอดเลยนะครับแล้วก็อากาศก็จะดีทั้งปีเลยแหละ LA อากาศประมาณ20องศาทั้งปีคือชิลมากนะครับส่วนวันที่ไม่มีเรียนเนี่ยบอกเลยว่าอิงเที่ยวแหลกนะครับเที่ยวกระจายไปซานดิเอโกไปเวกัสไปบิ๊กแบร์เลคทาโฮขึ้นไปซานฟรานนะครับหรือว่าถ้าช่วงไหนว่างหน่อยก็จะบินไปไกลหน่อยนะครับอย่างเช่นไปฮาวายไปนิวออร์ลีนส์นะครับหรือว่ากลับไปนิวยอร์กบ่อยเหมือนกันเขาก็ซ้อมคลาริเนตดังอยู่นะคุณพี่จะเล่นอยู่2โน้ตคุณพี่ไปเล่นในห้องซ้อมได้ไหมย้ายที่แล้วอยากบอกอะไรกับคนที่อยากย้ายไปประเทศ USA บ้างครับคืออยากบอกว่าการมาประเทศนี้เป็นอะไรที่ทำให้อิงแบบได้เติบโตเยอะมากๆจริงๆนะครับพูดได้เลยว่าเป็นอิงได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าได้มาอเมริกานะครับได้มาอยู่ห่างๆจากครอบครัวได้มาเรียนรู้ที่จะหาตัวตนนะครับรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรเก่งอะไรไม่เก่งอะไรนะครับได้รู้ว่าตัวเองเป็นคนยังไงอะแล้วเป็นช่วงเวลาชีวิตที่มีความสุขมากๆนะครับแบบ carefree มากๆเลยไม่ต้องกังวลอะไรมากแค่มาเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็สนุกที่สุดนะครับเอาจริงๆเนี่ยรู้สึกโชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้มีโอกาสแบบนี้ในชีวิตสำหรับใครที่อยากมาเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ยอิงก็สนับสนุนเต็มที่เลยนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยที่อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนนะครับไปแล้วเจอกันใหม่นะสเกลมันควรจะไปซ้อมในห้องซ้อมไหม